นี่ไปมาลดีฟเหรอคะ นี่น้องอ่านไลน์กลุ่มหรือเปล่าเที่ยวเก่งค่ะพอได้เที่ยวก็เที่ยวถี่เลยนะแต่ทริปนี้จะเป็นอะไรที่แตกต่างจากทริปอื่นๆไม่แบบว่าไปเที่ยวคาเฟ่ถ่ายรูปไม่เน้นไม่เน้นแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ตอนนี้เราเริ่มที่คาเฟ่ใช่ตอนนี้คือเราเพิ่งถึงพัทยาแล้วก็แบบว่ายังไม่ได้กินอะไรกันด้วยก็เลยจะมาบรันช์หิวแล้วไปจองแล้วคนนี้ค่ะจองแล้วคนนี้ว่างนะคะฟรีเอาออกเลยเอาฟรีว่างทั้งคู่ก็อยู่กันที่ร้านชื่อร้านอะไรนะร้านอะไรนะลาบากุเตะค่ะ What ฮะนี่อยู่สิงคโปร์เนี่ยไม่ถามเขาแล้วมันเป็นภาษาฝรั่งเศสชื่ออะไรลาบาเกตก็ดังในเรื่องของพวกครัวซองเค้กแล้วก็แบบชาอะไรอย่างงี้วันนี้เราก็จะกินแบบมื้อเช้าเบาๆใสๆกันเนาะเช้ารวมเที่ยงใช่ก็คือ brunch น้องก็มีคนแนะนำมาไม่ผิดหวังค่ะครัวซองอร่อยมากใช่มีคนแบบเทคเอาไว้ครัวซองเยอะมากคือแบบว่าเมื่อกี้เห็นเขาเอาไปประมาณ 5-6 กล่องไปค่ะไปเช็คอินกันไปแล้วค่ะอยากเห็นห้องแล้วอ่ะห้องสวยมากเข้ามาดูห้องกันเร็วอันนี้ชั้นหนึ่งนะคะเป็นตรงกลางนะคะที่เราจะนั่งดูทีวีนั่งเล่นกันเนาะโอ้ทุกอย่างคือแบบว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากเลยนะคะทีวีแล้วก็มีลำโพงให้ด้วยค่ะดีมากเลยอ่ะดื่มอะไรดีคะโหแล้วก็เครื่องอำนวยความสะดวกครบครันมากเลยค่ะมีแก้วน้ำแก้วไวน์ให้ด้วยอันนี้ก็เป็น complimentary นะคะอุ๊ยบันไดสวยมากเดี๋ยวเราให้น้องของเรานะคะแนะนำชั้นบนดีกว่าค่ะเชิญค่ะ เราจะไปดูชั้นบนกันนะคะนี่ค่ะของเราก็จะเป็น2ห้องนอนนะคะที่เราบุ๊กมาอันนี้จะเป็นเตียง king size นะคะแล้วก็ห้องนี้เข้ามานี่ในห้องน้ำก็จะมีบัธทับให้นะคะเอาไว้แช่น้ำเล่นกันเนาะแล้วก็ไฮไลท์ของที่นี่นะคะทุกคนดูวิวของเราสวยมากนี่คือช็อตที่ต้องถ่ายจากที่นี่นะคะตื่นเช้ามาโดดน้ำเลยใช่ไม่ได้มันโดดจากตรงนี้ไม่ได้สวยมากเลยอ่ะข้างล่างว่าสวยแล้วขึ้นมาข้างบนคือแบบยิ่งสวยกว่า
เขาไม่ได้บอกนะว่าแบบเตียงเป็นยังไงแต่ว่าเขาบอกว่าให้ลองนอนดูเราจะรู้สึกว่าแบบอยากอยู่ที่นี่สักเดือนหนึ่งไม่ต้องไปไหนเลยจริงพอเห็นที่แล้วแบบว่าคิดว่าที่เราบุ๊กมา2 คืน 3 วันพอหรือเปล่าไม่พอมันนี้จริงๆอ่ะคือแพลนไว้เยอะมากว่าจะไปดินเนอร์ที่นี่นะจะไปทำกิจกรรมเราเยอะมากเลยนะ3 วันเนี่ยแต่พอเห็นโรงแรมอ่ะรู้สึกว่าไม่อยากไปไหนเลยยังอยู่แต่ที่นี่เราก็ไปว่ายน้ำกันหน่อยใช่เห็นน้ำแล้วแบบไม่ไหวแล้วไปค่ะตัดสินใจไม่ได้ว่าจะใส่อะไรดีคือแบบเอามาเยอะมากคือไม่ได้มีน้อยนะเยอะเกินคือแบบว่าดูจาก Instagram แล้วใช่ไหมว่าแบบมุมถ่ายรูปเขาเยอะแล้วก็สวยมากๆเต็มชุดมาอย่างประหนึ่งว่าอย่างกับอยู่2 อาทิตย์อะ2 คืน 3 วันหรือ2 อาทิตย์เนี่ย2 อาทิตย์ไม่ใช่2 คืนนี่ค่ะเนี่ยคือชุดว่ายน้ำของเราเยอะแยะมากมายเลยชอบกันเรื่องอะไรเราใส่อะไรดีเช็คอินปุ๊บเปลี่ยนชุดปั๊บลงน้ำแป๊บเล่นน้ำกันค่ะทุกคนไปค่ะผ่านไปเร็วมากเล่นน้ำแบบดึกแล้วจะ3 ทุ่มก็เป็นร้านที่แบบว่าโลคอลมากๆอร่อยมากจะไม่ได้เป็นร้านที่แบบว่าเอาวิวถ่ายรูปอันนี้คือแบบเน้นอาหารอร่อยจริงๆคนเข้าสู่ฟ้ากินอร่อยค่ะไม่ใช่คือว่าจริงๆร้านนี้ถ่ายฟ้ากินอร่อยได้เลยดูหน้าตาแล้วแบบหน้าตาที่หรอคะหน้าตาอาหารอันนี้คือเมนูที่ทุกคนสั่งกันตลอดนะคะถ้ามาร้านครัวเจตุ้มก็คือกั้งทอดกระเทียมแล้วคือแบบของเจตุ้มมันสดมากทุกคนอยากให้ต้องตัวใหญ่มากคือแบบโอ้โหเนื้อกั้งแบบเยอะมากเอาจริงๆฟ้าเป็นคนไม่กินกั้งเพราะว่าไปกินที่อื่นแล้วมันแบบว่าเหมือนเนื้อน้อยที่เห็นอยู่นะคะจานใหญ่ๆแบบเนี้ยครึ่งโล450เองคือราคาถูกและดีและของสดมากแล้วก็เสิร์ฟไวมากๆ10 บาทว่าไม่เท่าตาเห็นเดี๋ยวเรากินให้ดูค่ะโชคดีมากที่เรา2 คนใส่เกงยางยืดมานะคะคืออิ่มมากและจะบอกว่าพรุ่งนี้ใส่บิกินี่เล่นน้ำไม่ได้แล้วตีโป่งเท่านั้นอันนี้คือโอ้โหนี่คือซากฟ้ากับน้องและทีมงานทั้งหมด4 คนสั่งกันแล้วก็คือจัดการทุกอย่างตรงหน้าหมดเรียบร้อยตากล้องอร่อยไหมคะตากล้องเข้าโถหนึ่งคืนนี้ก่อนนอนขอฝากไว้คำนึงนะคะอย่าตัดสินหนังสือที่หน้าปกค่ะร้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะอย่าตัดสินเพียงแค่ภายนอกเพราะว่าของอร่อยมากจริงๆใช่ครัวเจตุ้มเทพประสิทธิ์ซอย17อย่าลืมมาชิมนะคะใครมาพัทยาต้องมาร้านนี้สำหรับวันแรกเนาะที่พัทยาเราก็ประมาณนี้นะคะถึงแล้วก็ enjoy ที่พักเล่นน้ำวันแรกยังไม่มีอะไรมากแต่ว่าพรุ่งนี้
กิจกรรมโคตรเยอะแต่สำหรับวันนี้กู๊ดไนท์กันนะคะทุกคนบ๊ายบาย Day 2 โอ้ยคือแบบเตียงดูดวิญญาณมากไม่อยากตื่นเลยแต่ว่าเรามีภารกิจเยอะนะวันนี้ตอนนี้คือแบบว่าเราค้นหาเสื้อผ้าที่จะใส่กันใช่ไหมแล้วอยากจะให้ดูความแตกต่างของห้องของผู้หญิงกับห้องของเพื่อนๆพาไปดูนี่คือดูห้องเราก่อนดีกว่านี่คือห้องผู้หญิงนะทุกคนเราเป็นอย่างเงี้ยค่ะดูตรงนู้นด้วยดูนะคะมุมนู้นแล้วเดี๋ยวไปดูห้องผู้ชายกันนะคะโอ้โหนี่คือไม่รื้ออะไรกันมาเลยเหรอมานอนกันอย่างเดียวใช่ปะ คือนอนขยับตัวบ้างปะทำไมเตียงแบบว่าแล้วดูสภาพเตียงเราดิตอนนี้กลายเป็นแบบว่าเอาวางของไปแล้วใช่เริ่มหิวแล้วมาถ่ายรูปแล้วก็หาอะไรกินกันนี่คืออาหารเช้าของเราทาดาเสร็จปุ๊บฝนตกเลยนะคะแล้วก็ยังมีแผนที่เราแพลนไว้ถึงแม้ว่าฝนจะตกแต่ว่าเราก็จะไม่หยุดยั้งจะไม่มีอะไรมาแบบว่าทำลายกิจกรรมของเราได้นะคะแล้วก็ยังจะยังดำเนินต่อจะเป็นอะไรนั้นอย่าเราไปเจอกันค่ะเรามากันที่ Elephant Jungle Sanctuary ค่ะเป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างที่แบบเหมือนเป็นที่พักพิงอ่ะให้น้องอะค่ะอยู่อย่างอิสระตามธรรมชาติเลยแล้วฟ้าก็อยากมาเรียนรู้วิถีการใช้ชีวิตของช้างแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาเรียนรู้ด้วยว่าช้างกินอยู่ยังไงโดยธรรมชาตินะไม่ใช่แบบว่าเชิงพาณิชย์หรือว่าที่เราเคยเห็นเป็นช้างทำงานช้างอะไรเงี้ยใช่ค่ะมาดูกันว่าแบบถ้าเขาอยู่ตามธรรมชาติตามอิสระของเขาอะวันหนึ่งเขาทำอะไรใช่ฟ้าก็ยังไม่รู้เหมือนกันงั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันค่ะไปเลยค่ะสวัสดีค่ะโอเคยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Elephant Jungle Sanctuary พัทยานะคะผมชื่อนานาเนาะขอเล่าความเป็นมาของ Elephant Jungle Sanctuary สักนิดนะคะเริ่มแรกเราเริ่มประมาณ 4-5 ปีที่แล้วที่เชียงใหม่ไปพบเจอกับชาวกะเหรี่ยงชนเผ่ากะเหรี่ยงกลุ่มหนึ่งซึ่งเขามีช้างแล้วก็ใช้ช้างในการทำงานแถวโน้นเขาจะใช้ช้างทำนาทำควายแล้วก็ลากซูลากอะไรต่างๆเจ้านายก็เลยถามอยากช่วยเหลือเขาก็เลยเริ่มที่จะอุปถัมภ์ช้างตอนนั้นก็เริ่มอุปถัมภ์ช้าง3 เชือกณตอนนี้เรามีสาขาเชียงใหม่พัทยาภูเก็ตแล้วก็สมุยรวมแล้วมีช้างภายใต้ความดูแลประมาณ86 เชือกเป็นทั้ง Rescue แล้วก็ Foster ด้วยโปรแกรมของเราคร่าวๆก็คือ1เราจะ make friend กับน้องช้างเพื่อความคุ้นเคยเสร็จแล้วก็เราก็จะพาน้องช้างไปเดินเล่นแป๊บนึงแล้วก็ไปที่บ่อเราจะทำมัดสปาให้ช้างแล้วก็ไปอาบน้ำแต่ขอบอกก่อนว่าโปรแกรมของเราเนี่ยทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับน้องช้างซึ่งเราจะไม่บังคับแต่วันนี้น่าจะโชคดีเพราะว่าช้างเขาชอบฝนแล้วก็เวลาการเข้าหาช้างนะคะช้างเป็นสัตว์ใหญ่แต่เขามีตาเล็กการมองเห็นเขาจะมองเห็นทางด้านข้างเห็นด้านข้างเขาจะไม่สามารถมองเห็นข้างหลังหรือว่าอะไรที่ต่ำกว่าช้างต่ำกว่าตัวเขาเวลาอยู่กับเขาอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างๆที่เขาสามารถมองเห็นได้ไม่งั้นก็อันตรายเนาะ Everyone always remember that no food no friend ใช่เหมือน no money no honey นั่นแหละเหมือนกัน Okay so whenever your food finish they will walk away from you so don't be sad ช้างที่พี่ๆน้องๆเห็นตอนนี้คือจะเป็นช้างเอเชียเนาะ
แล้วก็ส่วนมากคนจะถามว่าทำไมช้างที่นี่โดนตัดงาทำไมเขาไม่มีงาอันนี้เป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวเข้าใจผิดกันมากบางคนมาถึงร้องไห้เสียน้ำตาก่อนละอย่าเพิ่งเสียน้ำตาค่ะช้างเขาปกติเขาไม่มีงาเพราะว่าเป็นช้างเอเชียแล้วก็เป็นช้างเพศเมียช้างเอเชียกับแอฟริกันต่างกันก็คือแอฟริกันเนี่ยตัวจะใหญ่แล้วก็ตัวเมียตัวผู้จะมีงาหมดใช่ค่ะโอเคแล้วก็ช้างกินกล้วยเยอะไหมช้างกินกล้วยประมาณ200-300 กิโลกรัมหรือว่า 10% ของน้ำหนักตัวต่อวันเหรอคะต่อวันค่ะเขาจะใช้เวลาประมาณ 16-18 ชั่วโมงในการกินป้อนช้างเสร็จเราก็จะไปตรวจสุขภาพช้างแล้วก็เราสามารถรู้น้ำหนักเขาได้ยังไงแล้วก็ความสูงวัดยังไงเดี๋ยวเราไปป้อนก่อนเดี๋ยวต้องให้ช้างยืนขึ้นอย่างนี้จะได้รู้ว่าสูงเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปทำด้วยกันเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักก่อนค่ะดับแรกขอเปลี่ยนกล้องกันเพื่อนนะคะคืออยากให้เห็นภาพบรรยากาศแล้วก็จริงๆตอนนี้ฝนตกด้วยค่ะก็เลยเปลี่ยนมาใช้โกโบและอยากจะบอกว่าฝนตกไม่ใช่ข้อเสียค่ะเพราะว่าน้องใช่เพราะว่าน้องช้างชอบฝนโอเคไปให้อาหารช้างพาน้องมากินบุฟเฟ่ค่ะวันนี้ชั่วโมงช้างจะใช้เวลาในการกินไปแล้ว 16-18 ชั่วโมงโอ้นี่เหมือนตากล้องแล้วที่เหลือก็คือนอนนิดเดียวคนฟ้าอยากพาไปดูช้างเชือกหนึ่งมากนะคะอันนี้คือแบบว่ามันซึ้งใจมันทัชมากคือตอนนี้น้องเปลี่ยนชื่อเป็นใบตองแต่ว่าชื่อเก่าก็คือนิ้งหน่องเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักเพราะว่าแต่ก่อนนะคะน้องเคยช่วยชีวิตเด็กจากเหตุการณ์สึนามิด้วยแล้วตอนนี้น้องบอกว่าใช่ตอนนี้นะคะ Elephant Jungle Sanctuary ก็ได้อุปถัมภ์น้องมาเลี้ยงไว้ที่พัทยานะคะอยากไปดูรับดีมากเลยรับแบบช้างแก่ช้างที่แบบถูกทารุณกรรมอะค่ะrescue ช่วยมาเลี้ยงที่นี่ให้เขาได้อยู่ในอิสระอย่างที่พาไปดูบัวลอยเมื่อกี้5 ขวบอะค่ะน่าสงสารมากเพราะว่าแต่ก่อนตั้งแต่เกิดมาเลยจนถึง3 ขวบน้องโดนทารุณกรรมมาตลอดนะคะที่นี่ก็เลยแบบช่วยเหลือเอามาแบบให้เขาได้อยู่กับธรรมชาติซึ่งจะเห็นได้ว่าน้องอาจจะดูไม่ปกตินิดนึงน้องอาจจะสมาธิสั้นใช่แต่ก็เนี่ยค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเนาะได้อยู่อย่างอิสระตอนนี้โชคดีแล้วค่ะเราเมคเฟรนเสร็จแล้วก็กิจกรรมต่อไปนะคะก็คือพี่เขาจะพาไปทำชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงจริงๆเรายังสงสัยอยู่ว่าช้างเขาชั่งน้ำหนักยังไงวะใช่แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะอันนี้จะเป็นใบตรวจสุขภาพช้างเป็น physical examination ที่เราทำแบบสำรวจตัวสุขภาพแล้วก็ส่งให้สัตวแพทย์ครับใกล้ไปละใกล้ไปละเราก็จะตรวจคร่าวๆเราจะตรวจเป็นตรวจสุขภาพทั่วไปตรวจผิวหนังเขาวัดส่วนสูงชั่งน้ำหนักตรวจอันดับแรกจะเป็นตานะคะการตรวจตาช้างเราจะใช้ฝ่ามือถ้าคือเอาฝ่ามือเข้าไปใกล้เนี่ยถ้าเขาตาขยับแสดงว่าเขายังมีการมองเห็นรับรู้ได้ใกล้เกินไม่ดูเลยว่าสุขภาพตาดีมากเห็นนะใกล้เกินต่อไปเราจะมาวัดส่วนสูงเนี่ยเราจะใช้ตลับเมตรส่วนสูงของช้างเนี่ยรู้ได้โดยการวัดจากรอบเท้าช้างเพราะว่าช้างมันสูงเราวัดไม่ถึงจะสูงอยู่ที่315เซนประคุณ อันนี้มันจะไม่ 100% แต่ประมาณ 90% เพราะว่าเป็นสุดเลขของสัตวแพทย์ประมาณการค่ะน้ำหนักช้างเนี่ยถ้าเราไม่สามารถเอาเขาไปที่วัดใหญ่ๆได้เหมือนรถบรรทุกเราจะวัดรอบอกเขาแล้วมันจะมีเรียกว่าเลขสูตร4.40ก็เป็น440 21.111แล้วลบด้วย 4,425 4,863 กิโลกรัมก็เท่ากับ4 ตันเกือบ5 ตันอ่ะใช่
น้ำหนักจาก5 ตัน โอเคสเต็ปแรก make friend สเต็ป2ตรวจสุขภาพต่อไปสเต็ป3เราจะพาน้องๆไปเดินเล่นแล้วก็อาบน้ อาบน้ ำเปลี่ยนชุดพร้อมเปียกแล้วป้าอาบน้ำช้างกันค่ะป้าเช้าอาบน้ำคือวันนี้ลงทั้งทีมเลยเนาะเพราะว่าเขาก็อยากอาบเหมือนกันมันดูแบบสนุกดีเป็นกิจกรรมที่ไม่มีโอกาสได้ทำที่ไหน let's go หมดแล้วแป๊บนึงลูกแป๊บนึงอย่าเป่าไอ้ดึงไม่ออกหูแป๊บนึงจะตกน้ำแล้วเอาไปทั้งเครื่องเราจะเตรียมโคนไว้ให้ในรีมูซีนรถคันนั้นนะคะ แล้วก็เราจะเอาโคนเนี่ยทาให้ช้างปกติในธรรมชาติของเขาอ่ะเขาเล่นโคนอยู่แล้วเพราะว่าผิวหนังเขาหนาซึ่งเก็บความร้อน แล้วก็โคนเนี่ยจะช่วยให้ระบายใช่เย็นแล้วก็ที่เห็นเขาโดนโคนขึ้นไปบนหลังเขานั่นคือเป็น sun กับ insect protection ไปทำสปาให้น้องกันค่ะตัวนี้ได้ไหมคะได้หมดถ้าสดโอ้โหนี่ไงบัวลอยมาแล้วเนี่ยบัวลอยบัวลอยบัวลอยเจ้าเพื่อนยาไปหมด บัวลอยเล่นน้ำแล้วนี่ครับผม บัวลอยพาทันจะกินให้แล้วได้ครับผม They ask you how you are, you just have to say that you're fine, and you're not really fine. You just can't get into it because they would never understand. ก็ไปเอาอุปกรณ์มาเพื่อขัดโคนเมื่อกี้ออกนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันโคนแห้งอ่ะมันจะแบบว่าไปติดตามผิวหนังกระดูกขุมขนน้องจะทำให้แบบเวลาขยับตัวอะไรเงี้ยน้องอาจจะเจ็บและเกิดบาดแผลได้เราก็เลยต้องทำความสะอาดให้น้องให้เรียบร้อยนะคะคือพี่เขาบอกอย่างเงี้ยคือเขาไม่ได้เจ็บนะคะคือสามารถทำแรงๆได้เลยว้าวโอ้โหขัดพุงอุ้ยช้างช้างไม่ต้องลาพี่เอาเองหนูนิ่งแล้วพี่ที่เราเดินผ่านใช่ไหมเราจะเห็นมูลของช้างใช่ค่ะพี่เขาก็หาวิธีแบบว่ากำจัดมูลช้างโดยที่แบบว่าดีที่สุดก็โดยการใช้ทำปุ๋ยบ้างอะไรบ้างแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือเอามาทำกระดาษสาปกติอะทุกคนจะเห็นฟ้าเป็นคนขี้เล่นใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้เขาจะมาเล่นขี้แต่ว่าเป็นขี้ช้างนะคะโอเคเรามาลองทำกระดาษสาจากมูลของช้างกันค่ะแต่ว่าไม่ใช่มูลช้างเพียวๆนะคะใช่เขาจะเอาไปผสมกับต้นปอสาแล้วก็ทำกระบวนการขั้นตอนหลายอย่างก็คือไม่มีกลิ่นแล้วโอเคเราก็จะมาลองทำกันของเราวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะถือเป็นอีกวันหนึ่งที่รู้สึกดีมากๆมันเป็นการเที่ยวที่แบบว่าไม่เหมือนทริปอื่นๆอ่ะใช่ที่แบบว่าเที่ยวเชิงพาณิชย์ถ่ายรูปคาเฟ่ได้มาที่นี่เรารู้สึกว่ามันเป็นทริปที่มีความหมายมากๆเพราะว่าช้างก็เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองไทยเราอะเนาะใช่รู้สึกดีใจกับเขานะที่แบบว่าเขาได้มาอยู่ในที่เนี่ยอยู่ที่สถานอนุรักษ์
ใช่ที่เขาจะได้ใช้ชีวิตแบบอิสระตามธรรมชาติ แล้วเขาก็ไม่ต้องโดนทารุณ ที่นี่ดีมากๆนะคะเพราะว่าช่วยเหลือช้างที่แบบถูกทารุณกรรมหรือว่าเป็นช้างแก่ก็เอามาดูแลที่นี่ให้เขาได้อยู่ตามธรรมชาติอยากทำอะไรก็ทำไม่ต้องมีการบังคับหรือว่าอะไรในคลิปเนี่ยน้องๆเนี่ยคือดูมีความสุข แฮปปี้มาก กินดีอยู่ดีได้ทำอะไร ใช่ แบบว่าตามอำเภอใจอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่สนุกไปอีกแบบอะมาพัทยาปกติก็จะไปแต่แบบทะเลกินอาหารซีฟู้ดถ่ายรูปริมชายหาดอะไรเงี้ยคือแบบว่าเราต้องมาทำอะไรแบบเนี้ยให้มันแบบดีต่อใจนะยังไงถ้าใครมาเที่ยวพัทยาฟ้าก็อยากแนะนำที่นี่อีกที่หนึ่งให้เอาไว้ในลิสต์เลยว่าต้องมาส่วนตอนนี้เราสั่งชาบูให้เขาเตรียมไว้ที่ Cross 2เพราะเราหิวแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวไปกินชาบูกันดีกว่าชาบูมาแล้วเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะขออนุญาตเสิร์ฟเฟรชชาบูครับ ชาบู by the pool ดูค่ะทุกคน พูด อันนี้คือพูอันนี้คือ คือชาบู อันนี้คือพูอันนี้คือหมูกระทะ ระบบเราจะเป็นยังไงวันนี้กินก่อนจะ เล่น พัก น้ แล้วพอเล่นน้ำแล้วเหนื่อย ำเหนื่อยมากินต่อ รวมเลยครบเสร็จทั้งปิ้งทั้งต้ม อลังการมากกินกันดีก กิน ว่า กัน นะ เถอะ Day 3 โอ้ยเดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วว่า ไม่อยากกลับเลย เศร้าใจ ตื่นมาทำอะไรดี กินค่ะ จะต้องกลับแล้วจริงๆหรอ จริงๆอ่ะต้องไปเช็คเอาท์แล้ว ใช่ แต่ว่าแบบขออีกนิดแล้วกัน อยากเล่นน้ำก่อนกลับ นิดนึง ฟ้าก็อยากมาพูดถึงเรื่องแบบว่าการพักผ่อนที่นี่แล้วกันมาเล่าให้ฟังแล้วว่าแบบว่าคืออยากจะบอกว่ามันดีตั้งแต่ย่างก้าวเข้ามาที่ Cross Pool เลยนะคะ คือแบบว่าตั้งแต่แผนกต้อนรับพี่ๆคือแบบดูแลดีมาก ดูแลดีมาก คือ nice ทุกคนอ่ะคือแบบว่าเหมือน ใช่ เขาบริการเราด้วยใจเนาะการพักผ่อนนะอยากจะบอกว่าถ้าทุกคนนะคะใครที่เหนื่อยล้าแล้วอยากได้รับการชาร์จแบตอย่างเต็มที่ ต้องมาที่นี่จริง เขาใส่ใจรายละเอียดเราทุกอย่างอาหารการกินแล้วก็การนอนโอ้ยเรารู้สึกว่าแบบชาร์จแบตเต็มที่แบบตั้งแต่ก้าวเข้ามาจนแบบตอนเนี้ยจริงไม่อยากก้าวกลับ ๆ บ้าน ไม่อยากก้าวออกจากที่นี่เลย อยากอยู่ที่นี่เลยแต่ขออีก5 นาทีนะคะอยากไปเล่นน้ำก่อนเนาะ เช็คเอาท์จริงแล้ว ใช่ เป็นไงน้องทำไมดูเคว้งจังเลย ถึงเวลาต้องกลับแล้ว
ปาร์ตี้ทุกงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลา ใช่ สงสารน้องส่วนพรุ่งนี้ต้องกลับไป ทำงาน ทำงานต่อ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ใช่ได้มาพักผ่อนเต็มที่ ก่อนกลับกรุงเทพเดี๋ยวต้องหาอะไรกินอีก หาอะไรกินก่อน เหนื่อยแค่ไหนแต่ใจยังสู้ จุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งที่เราสองคนอยากถ่ายรูปก็คือปา ปา ปา ปาบี บีอยากถ่ายตรงอันนั้นน่ะที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะ เห ไร มือน นะ รังนกก็หรอ แล้วมองออกไปแล้วจะเห็นแบบทะเลอ่ะก็สวยมากก็อย่าไปหาเครื่องดื่มแล้วก็ถ่ายรูปเล่นกันอีกนิดนึงนะคะ ตาฟ้าบ้างแล้วค่ะอ่ะอุ้ยฝนตกอ๋อฝนตกฟ้าถึงตรงนี้ฝนตกอ่ะเฮ้ยขอสองรูปขออนุญาตเปลี่ยนชุดนะคะแบบ ความหวานความผู้หญิงนี่ไม่ใช่ดาวฟ้าเลย เปลี่ยนกางเกงแป๊บก็ถ่ายรูปกันเรียบร้อยก็จะมารีวิวป้าบีชพัทยากันนะคะ เป็นยังไงบ้าง รีวิวเป็นความรู้แล้วกันสำหรับคนที่ ที่อยากจะมาจะได้แบบรู้ขั้นตอน ไปกัน4คนเนาะเข้าไปอ่ะก็คือเขาจะนับจำนวนคนว่ามากี่ท่าน ใช่แล้วก็ต้องสั่งเครื่องดื่มตามจำนวน ใช่ให้ครบจำนวนคน แล้วก็ห้ามน้ำเปล่าห้ามน้ำอัดลมเขาไม่นับรวมบินนะคะ แล้วก็สั่งไปแล้วยังลงไปไม่ได้ ต้องเช็คบินก่อน แล้วก็บินนั้นล่ะค่ะจะเป็นตั๋วผ่านทางเพื่อลงไปตรงจุดถ่ายรูปนะคะ โอ้โหคือแบบวงการคาเฟ่มันมาขั้นนี้แล้ว มันไปถึงนี่แล้ว มาแชร์แบบค่อนข้างงงนิดนึง ใช่ โอเคก็เมื่อกี้แค่ไปกินแบบกาแฟกันแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้กินแบบเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะ ใช่ เรามากินข้าวเย็นกันดีกว่าค่ะไปค่ะอันเนี้ยไม่ใช่หมูสับหรืออะไรนะอันเนี้ยคือลูกชิ้นปลาลูกชิ้นของนี่คือแบบว่านี่ไม่มีแป้งเลยอันนี้คือลูกชิ้นกุ้งก็คือแบบว่าเนื้อกุ้งมาแบบกลมๆอันนี้คือปลาก็คือขูดออกมาทำให้เป็นก้อนลูกชิ้นเลยอ่ะคือแบบไม่มีแป้งผสมดีมากค่ะพัทยาตรงนี้เลยแล้วกันนะคะคือแบบว่าเราปิดทริปกันได้ดีงามมากปิดทริปกันด้วย อาหารที่แบบ อร่อย ใช่ สำหรับเมื่อกี้นะคืออยากจะบอกว่าถ้าใครมาพัทยาอยากให้มาลองเราก็ลองกันครั้งแรกเหมือนกันแล้วเราก็แบบอุ้ยว้าวเหมือนกันวัตถุดิบเขาคือแบบดีมากๆคือแบบเกรด A บวกไปเลยเราก็เอนจอยกับทริปพัทยาทริปนี้มากๆอยากจะขอบคุณ Cross 2 ทำให้เราสัมผัสถึงการพักผ่อนที่แบบเต็มที่แล้วก็วันนั้นที่ไปเขาเรียกอะไรนะศูนย์อนุรักษ์ไปดูแลน้องไปอาบน้ำให้น้องคือแบบชอบมากอะประทับใจค่ะถ้าใครมาก็แวะไปทำได้นะคะที่นั่นแบบว่าสนุกดีนะคะ ก็สรุปโดยรวมของทริปนี้คือแบบว่าเฮ้ยชอบทุกอย่างเลยเป็นทริปที่ประทับใจทริปหนึ่งลองมาเที่ยวแบบฟ้าทริปนี้ดูยังไงก็ใครมีที่เที่ยวสวยๆน่าไปหรือว่ามีอะไรดีๆก็แนะนำพวกเราได้นะคะที่คอมเมนต์มาใช่สำหรับวันนี้พวกเราก็ลาไปก่อนเจอกันทริปหน้านะคะบ๊ายบาย ถ้าอยากรู้ว่าพวกเราเอนจอยพัทยาทริปนี้กันมากแค่ไหนดูค่ะหากถามว่าร้อนไหมฉันบอกเลยว่ามากไม่มาก
พัทยาพัทยา